เรียนรู้ภาษาดัตช์หัวข้อบทเรียนการทำอาหาร Voorbereiden. เตรียม Koken. ทำอาหาร Snijden. หั่น Hakken. สับ In plakjes snijden. ฝาน Schillen. ปอก Wassen. ล้าง Afspoelen. ล้างน้ำ Drogen. ทำให้แห้ง Koken. ต้ม Bakken. ทอด Bakken in de oven. อบ Grillen. ย่าง Stomen. นึ่ง Roeren. คน Mengen. ผสม Gieten. เท Toevoegen. เติม Verwarmen. อุ่น Afkoelen. ทำให้เย็น Serveren. เสิร์ฟ Proeven. ชิม Kruiden. ปรุงรส Afgieten. เสด็จน้ำ Afdekken. ปิดคลุม Kruiden. roeren 'schillen' อยากจำคำศัพท์เหล่านี้ได้ตลอดไปใช่ไหมเข้าไปที่ flashcardsloon.com เพื่อฝึกฝนชุดการ์ดนี้และชุดอื่นๆอีกนับพันฟรีลิงก์อยู่ในคำอธิบาย